มีเด็กบางคนบนโลกใบนี้กินข้าวจากถังขยะก่อนจะรู้จักคำว่าโรงเรียนและนี่ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเล่าแต่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในทุกวันที่สลัมแห่งหนึ่งของกัมพูชาเด็กอายุเพียงแค่7 ขวบต้องเดินลุยกองขยะตั้งแต่เช้ามืดไม่ใช่เพื่อหาของเล่นแต่เพื่อหาของที่สามารถขายได้ไม่ว่าจะเป็นขวดพลาสติกเศษเหล็กหรือแม้แต่เศษอาหารเน่าๆทุกอย่างนั้นมีค่าถ้ามันทำให้เขาไม่ต้องอดตายมือที่ควรจะจับดินสอกลับต้องจับของมีคมซากของเสียและสิ่งสกปรกที่ผู้ใหญ่ยังไม่กล้าแตะบางวันเขาเจอแค่ขยะบางวันเขาโชคดีเจอเศษอาหารและในบางวันก็โชคร้ายแทบไม่เจออะไรเลยและนี่คือชีวิตจริงของเด็กที่เกิดมาโดยไม่มีโอกาสเลือกในกัมพูชาซึ่งพวกเขาอยู่รอดในสถานที่แบบนี้ได้ยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลยภาพที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ในตอนนี้มันยังไม่ใช่ทั้งหมดเพราะที่แห่งนี้มันไม่ใช่แค่กองขยะธรรมดาแต่มันคือบ้านที่ไม่มีผนังจริงๆไม่มีประตูและไม่มีอะไรปกป้องพวกเขาเลยมีแค่เพิงสังกะสีเก่าๆที่ถูกประติดประต่อกันแบบลวกๆส่วนพื้นดินคือโคลนที่เปียกชื้นตลอดเวลาไม่ว่าฝนจะตกหรือไม่ตกก็ตามน้ำเสียจะไหลผ่านหน้าบ้านส่งกลิ่นเหม็นเน่าตลอดทั้งวันจนคนที่นี่แทบไม่รู้สึกอะไรกับมันแล้วเด็กที่นี่ไม่ได้วิ่งเล่นในสนามแต่โตมากับกองขยะสูงเท่าภูเขาและในทุกวันกองขยะนั้นจะขยับนั่นเพราะรถขยะคันใหญ่เทของลงมาไม่หยุดหย่อนเศษของเสียใหม่ๆทับถมของเก่าในบางครั้งมันพังลงเหมือนดินถล่มไม่มีใครรู้ว่าข้างใต้มีอะไรฝังอยู่บ้างมีทั้งของมีคมสารเคมีหรือแม้แต่สิ่งที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้นแต่เด็กพวกนี้ก็ยังต้องเดินเข้าไปเพราะถ้าไม่เข้าไปก็แปลว่าไม่มีเงินและถ้าไม่มีเงินก็ไม่มีข้าวกินมันไม่ใช่ทางเลือกแต่มันคือความจำเป็นกิจวัตรที่เริ่มก่อนฟ้าสางลองนึกภาพดูนะครับว่าเด็กคนหนึ่งต้องตื่นเช้าตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างไม่ใช่เพราะขยันแต่เพราะถ้ามาช้าของดีๆนั้นก็จะถูกคนอื่นเก็บไปหมดเขาเดินเท้าเปล่าหรือบางคนก็มีรองเท้าขาดๆอยู่คู่เดียวเดินก้าวลงไปบนกองขยะที่ยังอุ่นจากการทับถมของทั้งคืนเด็กที่นี่นะครับจะใช้มือเปล่าคุ้ยลงไปในกองขยะไม่มีถุงมือไม่มีหน้ากากไม่มีอะไรเลยแต่หวังแค่ว่าจะไม่เจออะไรที่อันตรายเกินไปคุณอาจคิดว่ามันแค่สกปรกแต่ความจริงแล้วที่นี่มันคืออันตรายบาดแผลเล็กๆที่อาจจะติดเชื้อได้ในทันทีเขาอาจจะเจอกับเข็มฉีดยาเศษแก้วหรือของมีคมที่ใครบางคนทิ้งเอาไว้โดยที่พวกเขานั้นไม่เคยคิดอะไรและไม่มีใครรับประกันว่าสิ่งที่เขาเจอจะไม่เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือเด็กบางคนนะครับชินกับมันไปแล้วพวกเขาสนทนาหัวเราะวิ่งเล่นกันบนกองขยะเหมือนกับว่ามันคือสนามเด็กเล่นเพราะสำหรับพวกเขาแล้วโลกใบนี้มันก็มีแค่นี้เขาไม่เคยได้เห็นสวนสนุกไม่เคยมีของเล่นดีๆและบางคนก็ไม่เคยแม้แต่จะออกไปนอกพื้นที่นี้เลยและนี่คือโลกอีกใบหนึ่งที่ซ่อนอยู่หลังภาพเมืองท่องเที่ยวและแสงไฟในเมืองใหญ่ของกัมพูชามันคือโลกที่เด็กคนหนึ่งเติบโตขึ้นมาโดยไม่มีโอกาสได้เลือกอะไรเลยแม้กระทั่งความฝันของตัวเองเช้าวันใหม่ของเด็กที่นี่ไม่ได้เริ่มต้นด้วยเสียงนาฬิกาปลุกแต่มันเริ่มจากเสียงรถขยะฟ้ายังไม่ทันสว่างดีเสียงเครื่องยนต์ก็ดังเข้ามาใกล้และนั่นคือสัญญาณว่าต้องรีบแล้วเด็กหลายคนลุกขึ้นในทันทีบางคนยังงัวเงียบางคนยังไม่ทันได้กินอะไรเลยด้วยซ้ำแต่พวกเขารู้ดีว่าถ้าช้าไปไม่กี่นาทีของที่มีค่าจะหายไปหมดพวกเขารีบเดินบางคนวิ่งและตรงไปยังกองขยะที่เพิ่งถูกเทลงมาไอร้อนยังลอยขึ้นจากกองนั้นกลิ่นเหม็นแรงจนแสบจมูกแต่ก็ไม่มีใครหยุดมือเล็กๆหลายสิบคู่เริ่มคุยพร้อมกันมันไม่ใช่แค่การหาแต่มันคือการแข่งขันใครเจอก่อนก็จะได้ไปที่นี่มีขยะมากมายไม่ว่าจะเป็นขวดพลาสติกกระป๋องเศษโลหะซึ่งของพวกนี้นะครับก็คือเงินเด็กบางคนมีถุงกระสอบใบใหญ่ค่อยๆใส่ของที่หามาได้บางคนโชคดีเจอของเยอะตั้งแต่เช้าแต่บางคนคุยอยู่นานกลับได้แค่เศษเล็กๆน้อยๆแดดก็จะเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆเหงื่อไหลตัวเปียกแต่ก็ไม่มีใครหยุดเพราะยิ่งเก็บได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีโอกาสได้กินอิ่มมากเท่านั้นแล้วในช่วงสายนะครับบางคนเนี่ยก็เริ่มหิวแต่คำถามคือพวกเขาจะกินอะไรแน่นอนว่าเด็กบางคนก็มีการพกข้าวกินมานิดหน่อยพวกเขากินรองท้องแต่สำหรับบางคนแล้วก็ไม่มีอะไรเลยและสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือบางครั้งนะครับอาหารที่พวกเขากินก็มาจากตรงนั้นมาจากกองขยะเป็นเศษอาหารที่ยังพอกินได้พวกเขาหยิบขึ้นมาปัดฝุ่นออกเล็กน้อยแล้วก็กินมันไม่ใช่เพราะพวกเขาอยากกินแต่เพราะไม่มีอะไรอย่างอื่นให้เลือกแล้วและพอถึงช่วงบ่ายถุงกระสอบก็เริ่มหนักขึ้นหรือบางคนก็ยังแทบไม่มีอะไรเลยเด็กบางคนเริ่มแยกของนั่งคัดว่าอะไรขายได้อะไรขายไม่ได้
มือที่เลอะไปด้วยคราบสกปรกก็ยังคงทำงานต่อไม่มีใครบอกให้พักไม่มีใครบอกว่าพอแล้วและในช่วงเย็นพวกเขาจะเอาของที่ได้ไปขายเงินที่ได้อาจจะไม่ถึง100 บาทด้วยซ้ำแต่นั่นก็คือทั้งวันของพวกเขาบางวันอาจจะพอซื้อข้าวได้แต่บางวันก็ไม่พอซื้อและเมื่อฟังมาจนถึงตอนนี้หลายคนนะครับอาจจะอยากรู้ว่าในตอนกลางคืนล่ะพวกเขาอยู่ยังไงซึ่งมันก็ไม่ได้สบายเลยเพราะว่าร่างกายที่เหนื่อยล้าต้องนอนลงที่เดิมเสียงไอเสียงแมลงและกลิ่นเดิมๆยังคงอยู่แต่สิ่งที่แปลกที่สุดคือเมื่อถึงพรุ่งนี้เช้าทุกอย่างจะเริ่มใหม่อีกครั้งเสียงรถขยะกองขยะกองใหม่และความกังวลแบบเดิมๆที่อาจจะไม่เคยเปลี่ยนอะไรเลยแล้วในชีวิตแบบนี้โรงเรียนอยู่ตรงไหนคำตอบคือสำหรับเด็กหลายคนที่นี่มันไม่เคยมีอยู่จริงเช้าของเขานะครับอยู่กองขยะตอนบ่ายก็ยังอยู่ที่เดิมตอนเย็นเนี่ยเอาของไปขายแล้วจะเอาเวลาไหนไปเรียนเด็กบางคนเคยเข้าโรงเรียนเคยนั่งในห้องเรียนเคยจับดินสอเคยเขียนชื่อตัวเองได้แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องเลิกไม่ใช่เพราะว่าขี้เกียจเรียนแต่เพราะครอบครัวต้องการเงินและในโลกของความจริงการอยู่รอดสำคัญกว่าการเรียนลองคิดง่ายๆนะครับว่าถ้าเขาไปเรียน1 วันก็แปลว่าเขาไม่ได้หาเงิน1 วันและนั่นอาจจะหมายถึงการไม่มีข้าวกินในวันนั้นซึ่งบางครอบครัวก็ไม่ได้ห้ามลูกเรียนแต่พวกเขาไม่มีทางเลือกพ่อแม่บางคนก็ทำงานอยู่ในกองขยะเหมือนกันรายได้ไม่แน่นอนบางวันได้บางวันไม่ได้สุดท้ายแล้วเด็กก็ต้องออกมาช่วยซึ่งมีเด็กบางคนที่ยืนมองโรงเรียนจากไกลๆได้ยินเสียงเด็กคนอื่นหัวเราะเห็นเด็กคนอื่นใส่ชุดนักเรียนที่สะอาดแต่ตัวของเขายืนอยู่ในเสื้อผ้าเก่าๆที่เปื้อนคราบขยะเขาไม่ได้เดินเข้าไปไม่ใช่เพราะไม่อยากเข้าแต่เพราะรู้ดีว่ามันไม่ใช่ที่ของเขาและสิ่งที่โหดร้ายที่สุดคือยิ่งไม่ได้เรียนอนาคตก็ยิ่งแคบลงจากเด็กคนหนึ่งที่อาจจะมีความฝันสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นผู้ใหญ่ที่ยังต้องอยู่ที่เดิมทำแบบเดิมใช้ชีวิตแบบเดิมวนซ้ำไปเรื่อยๆมันไม่ใช่แค่การพลาดโอกาสแต่มันคือการถูกล็อกชีวิตตั้งแต่ยังเด็กแต่ถึงแบบนั้นก็ยังมีเด็กบางคนที่ยังอยากเรียนอยากจะอ่านออกเขียนได้อยากมีชีวิตที่แตกต่างออกไปแม้จะรู้ว่าโอกาสนั้นมันแทบไม่มีอยู่จริงและคำถามคือถ้าคุณเกิดมาในที่แบบนี้คุณจะเลือกอะไรระหว่างการเรียนหรือการมีชีวิตรอดในวันนี้แล้วหลังจากวันนั้นคำถามง่ายๆคือเขาจะกินอะไรสำหรับบางคนคำตอบคือข้าวกับเกลือไม่มีเนื้อไม่มีผักแค่ข้าวสวยธรรมดากับรสชาติเค็มๆนิดหน่อยเพื่อให้มันพอกลืนลงไปได้แต่สำหรับบางคนแล้วนะครับมันก็ไม่ใช่แบบนั้นโดยมีเด็กหลายคนที่นี่ที่ไม่ได้รู้ล่วงหน้าด้วยซ้ำว่ามื้อเย็นจะมีอะไรกินหรือเปล่าในวันที่หาเงินได้ก็อาจจะมีข้าวกินมีของถูกๆจากตลาดแต่วันที่หาเงินไม่ได้นั้นทุกอย่างก็หายไปและในวันที่ไม่มีอะไรจริงๆพวกเขาก็ต้องกลับไปที่เดิมนั่นคือกองขยะไปหาเศษอาหารที่คนอื่นทิ้งบางครั้งยังพอกินได้บางครั้งไม่ควรกินเลยด้วยซ้ำแต่สำหรับเด็กๆพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องของควรหรือไม่ควรแต่มันคือจะกินหรือจะหิวต่อไปซึ่งภาพที่คนทั่วไปอาจรับไม่ได้แต่สำหรับที่นี่มันคือเรื่องปกติร่างกายของเด็กหลายคนผอมเกินวัยบางคนท้องป่องจากการขาดสารอาหารผิวหนังมีผื่นมีแผลที่ไม่เคยได้รับการรักษาอาการป่วยเล็กๆสำหรับบางคนอาจจะไม่สำคัญแต่ที่นี่มันอาจลุกลามได้เพราะเมื่อไม่มีเงินไปหาหมอก็ไม่มีใครดูแลอย่างจริงจังและในตอนกลางคืนพวกเขากลับไปที่บ้านพวกเขาคือเพิงเล็กๆที่อัดแน่นไปด้วยคนในครอบครัวบางครั้ง 4-5 คนนอนรวมกันอยู่ในพื้นที่แคบๆไม่มีเตียงดีๆไม่มีพัดลมมีแค่พื้นกับอากาศร้อนๆที่อบอ้าวตลอดคืนเสียงรอบตัวไม่เคยเงียบทั้งเสียงหมาเสียงแมลงเสียงไอและในบางครั้งก็เสียงคนทะเลาะกันเด็กบางคนเนี่ยหลับไปทั้งที่ยังหิวบางคนหลับไปพร้อมกับความเหนื่อยแต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือพวกเขาเนี่ยต้องตื่นขึ้นมาอีกครั้งในวันพรุ่งนี้เพื่อกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมและมันไม่ใช่แค่1 วันมันไม่ใช่แค่1 สัปดาห์แต่มันคือทุกวันตลอดชีวิตทั้งชีวิตของเด็กคนหนึ่งอาจจะไม่เคยรู้เลยว่าความฝันหน้าตาเป็นยังไงเมื่อคุณต้องตื่นมาเพื่อเอาตัวรอดทุกวันคำว่าอยากเป็นหมออยากเป็นครูมันดูไกลเกินไปแต่ถึงแบบนั้นก็ยังมีเด็กบางคนที่เคยนั่งเงียบๆแล้วพูดเบาๆว่าอยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้แค่นั้นเองไม่ใช่บ้านหลังใหญ่ไม่ใช่มีเงินเยอะแต่แค่ดีกว่านี้แต่น่าเศร้าที่ความจริงคือเด็กส่วนใหญ่ที่เกิดที่นี่ก็จะโตที่นี่ใช้ชีวิตแบบเดิมและจบลงแบบเดิมไม่มีใครจำชื่อพวกเขาได้ไม่มีใครรู้ว่าเขาเคยพยายามแค่ไหนและบางทีสิ่งที่โหดร้ายที่สุดก็อาจจะไม่ใช่ความจนแต่มันคือการที่คนทั้งโลกไม่เคยรู้ว่ามีพวกเขาอยู่ที่นี่
โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับหากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง Coiner X1 กันด้วยนะในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีกต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ